โงเห้งของจมูกที่บ่งบอกถึงลักษณะนิสัยและโชคชะตาของคนนะครับจมูกที่ดีเนี่ยแนวจมูกสันจมูกควรจะตรงไม่คดไม่เป็นรอยแหว่งนะครับไม่มีแผลเป็นอันดับที่2ต่อมาคือปลายจมูกเนี่ยควรมีเนื้อกลมเป็นกระเปาะอันดับที่3ปีกจมูกควรจะมีความกว้างในระดับหนึ่งไม่แคบจนเกินไปนะฮะแล้วอันดับสุดท้ายคือรูจมูกเนี่ยไม่ควรจะใหญ่เกินไปหรือเล็กเกินไปอันนี้คือลักษณะจมูกที่ดีลักษณะจมูกที่ดีอย่างหนึ่งคือความยาวของจมูกเนี่ยควรจะอยู่ประมาณ1 ใน 3ของใบหน้านะฮะอย่างนี้นะฮะจมูกไม่ควรยาวหรือสั้นเกินไปถ้าจมูกยาวกว่า1 ใน 3ของใบหน้าจะบ่งบอกถึงคนที่มีลักษณะคือมีความคิดเห็นที่ค่อนข้างเป็นตัวของตัวเองสูงมีความดื้อรั้นในระดับหนึ่งแล้วก็ห่วงชื่อเสียงหน้าตาในสังคมมากกว่าทรัพย์สินเงินทองนะครับมีการตัดสินใจที่ค่อนข้างเชื่องช้าแต่ถ้าตัดสินใจลงมือทำอะไรแล้วก็จะทำได้ทันทีทีนี้ถ้าจมูกที่มีลักษณะสั้นกว่า1 ใน 3ของใบหน้าเนี่ยจะเป็นคนที่ตัดสินใจทำอะไรรวดเร็วคว้าโอกาสก็คว้าได้เร็วถ้าโอกาสนั้นมันต้องใช้เวลาสั้นๆในการตัดสินใจนะฮะแต่ส่วนมากมักจะผิดพลาดแล้วก็เป็นคนที่ใจร้อนคล้อยตามคนอื่นง่ายบางครั้งอาจจะหลงเชื่ออะไรบางอย่างโดยที่ไม่ได้ไตร่ตรองหรือคิดหาเหตุผลให้ดีนะครับทีนี้ถ้าจมูกที่ดีของเราเนี่ยเราวัดได้1 ใน 3แล้วต่อมาก็คือจะดูที่ฐานของจมูกตรงนี้เขาเรียกว่าฐานจมูกนะครับตรงนี้เขาเรียกปลายจมูกฐานจมูกเนี่ยไม่ควรแบบโด่งเกินไปหรือว่าสั้นเกินไปจนไม่มีเลยนะครับฐานจมูกที่พอดีก็คือมีเนื้อในระดับหนึ่งไม่สั้นไม่ยาวเกินไปคือไม่ดูเด่นเกินไปถ้าเด่นเกินไปอย่างเช่นฐานจมูกสูงเด่นยาวจนถึงหน้าผากเนี่ยจะเป็นคนที่ห่วงชื่อเสียงหน้าตาในสังคมมากกว่าเงินทองนะครับแต่ถ้าเป็นคนที่ตรงเนี้ยน้อยมากหรือไม่มีเลยก็จะเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองแล้วก็ค่อนข้างใจร้อนเป็นลักษณะที่สอดคล้องกันกับเมื่อกี้นะครับต่อมาสันจมูกตลอดแนวตรงนี้ครับถ้าตรงดีก็คือเป็นจมูกที่มีลักษณะดีจมูกเนี่ยจะบ่งบอกถึงลักษณะ3ประการถ้าผู้หญิงมี3ประการก็คือ1คือบ่งบอกถึงความร่ำรวยความมั่งคั่งเรื่องเงินนะครับ2เกี่ยวกับสุขภาพและ3เกี่ยวกับดวงชะตาของคู่สมรสก็คือสามีนั่นเองนะครับผู้ชายจะบ่งบอกได้แค่2อย่างจากจมูกแต่ผู้หญิงจะมี3อย่างนะฮะเรื่องแรกในเรื่องของความร่ำรวยหรือความมั่งคั่งเนี่ยปลายจมูกควรกลมเป็นกระเปาะบ่งบอกถึงความสามารถในการจัดการบริหารเงินปีกจมูกควรจะกว้างไม่แคบเกินไปต้องกว้างนะครับปีกจมูกที่กว้างเนี่ยบ่งบอกถึงความสามารถในการหาเงินและรูจมูกไม่ควรกว้างเกินไปเพราะรูจมูกหมายถึงการใช้จ่ายเงินรั่วไหลออกไปทางรูจมูกถ้ารูจมูกกว้างเกินไปคือมองจากด้านหน้าเนี่ยเห็นรูจมูกชัดเจนอันนี้ถือว่าเป็นคนที่ใช้เงินเติบใช้จ่ายเก่งอาจจะเป็นคนที่แบบชอบเลี้ยงเพื่อนฝูงแต่ถ้ารูจมูกแคบเกินไปอาจจะเป็นคนที่ตระหนี่ทีเหนียวประหยัดมัธยัสถ์มากจนเกินพอดีเพราะฉะนั้นรูจมูกที่พอดีก็คือไม่กว้างหรือไม่ชัดจนเกินไปนะครับต่อมาปีกจมูกก็คือลักษณะก็คือความกว้างนะฮะเป็นลักษณะถ้าคนที่รวยเนี่ยหรือมีแนวโน้มว่าจะรวยเนี่ยลักษณะจมูกของเขาจะเป็นคล้ายๆกับรูปชมพู่ก็คือฐานจมูกปลายจมูกเนี่ยจะกว้างออกมานะครับแล้วข้างบนเนี่ยก็จะแคบลงอันนี้คือจมูกที่บ่งบอกว่าอนาคตจะเป็นคนรวยนะครับต่อมาเรื่องสุขภาพเนี่ยจะดูที่ช่วงกลางจมูกถ้าหากมีเส้นพาดผ่านเล็กๆหรือแนวนี้หรือเวลายิ้มจะมีเส้นแบบเหมือนเส้นเป็นเส้นตรงๆลงมาเนี่ยอาจจะบ่งบอกว่าคนนั้นเนี่ยอาจจะมีปัญหาสุขภาพเรื้อรังหรืออาจจะมีปัญหาถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะมีปัญหาในการคลอดลูกยากนะครับต่อมาเรื่องของสามีผู้หญิงเนี่ยที่มีฐานจมูก
สูงเกินไปจะมีลักษณะก็คือเป็นดวงข่มสามีคำว่าดวงข่มสามีคือยังไงคืออาจจะได้สามีที่เป็นผู้ตามแต่ไม่ใช่ผู้นำเพราะว่าเนื่องจากคนที่จมูกดั้งจมูกสูงเนี่ยสันฐานจมูกสูงเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีความมั่นใจยึดมั่นเชื่อมั่นในเหตุผลของตัวเองมากจนบางครั้งมากเกินความพอดีเพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ากับเขาได้จะต้องเป็นคนที่เป็นผู้ตามนะครับก็คือหาสามีที่เป็นผู้ตามเพราะถ้าคุณหาสามีที่เป็นผู้นำด้วยเหมือนกันเนี่ยบางทีอาจจะมีปัญหาทะเลาะกันเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในประจำวันอะไรแบบนี้นะครับแต่ถ้าสันของจมูกของคุณเนี่ยแทบจะไม่มีเลยหรือแบนมากๆอันเนี้ยมันเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นภรรยาคนที่สองอันนี้คุณก็ต้องระวังต้องใช้สตินิดนึงในการคบเพราะบางทีผู้ชายที่เข้ามาเนี่ยเขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็คือลักษณะโดยรวมของจมูกนะฮะ